ของชายชื่อโคสกะชีวิตของเขาต้องเผชิญกับอันตรายครั้งแล้วครั้งเล่าแม้ถูกนำไปฆ่าถึง7 ครั้งแต่ก็รอดชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์แล้วอะไรคือพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโชคชะตาซึ่งทำให้เขายังไม่ถึงคาดโคสกะเศรษฐีสมัยที่โลกยังว่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งหนึ่งณแคว้นอัลลักกัปปะเกิดทุพพิฆภัยรุนแรงอาหารขาดแคลนอหิวาตกโรคระบาดผู้คนและสัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมากท่ามกลางความกันดารนายโกตุหลิกะจึงตัดสินใจพาภรรยาและลูกน้อยออกเดินทางสู่เมืองโกสัมพีแม้ไร้พาหนะและเสบียงมีเพียงน้อยนิดก็ตามเวลาผ่านไปเสบียงหมดสิ้นแต่ระยะทางยังอีกยาวไกลอีกทั้งความเหนื่อยล้าความหิวโหยและภาระจากการอุ้มลูกน้อยทำให้นายโกตุหลิกะเริ่มหมดความอดทนนี่เธอเราทิ้งลูกไว้ที่นี่เถอะเมื่อเราไปถึงที่ที่ดีกว่านี้เรายังมีลูกได้อีกฉันอุ้มท้องมา9 เดือนเขาเป็นลูกคนแรกและคนเดียวของเราท่านทิ้งเขาได้ลงคอหรือส่งลูกมาเถอะฉันอุ้มเองก็ได้ทั้งสองจึงผลัดกันอุ้มลูกไปตามทางแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ฝืนทนเดินหน้าต่อไปกระทั่งวันหนึ่งนายโกตุหลิกะอ่อนล้าเกินทนเขาวางลูกลงกับพื้นเธอเอ้ยหากเรายังมีชีวิตอยู่เราก็มีลูกใหม่ได้ทิ้งเขาซะเถิดภรรยาของเขาก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าเธอจะไม่มีวันทอดทิ้งลูกเป็นอันขาดทั้งสองจึงยังคงผลัดกันอุ้มลูกน้อยต่อไปจนในที่สุดลูกก็พลอยหลับไปในอ้อมแขนของผู้เป็นบิดาเมื่อเห็นว่าลูกหลับสนิทนายโกตุหลิกะจึงใช้โอกาสนั้นปล่อยให้ภรรยาเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วแอบวางลูกบนใบไม้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่งจากนั้นรีบเดินตามภรรยาไปไม่นานนักภรรยาเกิดความสงสัยว่าทำไมสามีไม่ส่งลูกมาให้เธออุ้มสักทีนายท่านลูกของเราอยู่ไหนฉันวางเขาไว้ใต้พุ่มไม้ตรงโน้นน่ะนายท่านฉันไม่มีลูกแล้วฉันก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้นำลูกของฉันกลับมาเถิดเมื่อทั้งสองย้อนกลับไปยังพุ่มไม้เด็กน้อยก็สิ้นใจลงเสียแล้วลูกแม่นางถึงกับร้องไห้ปานจะขาดใจสุดท้ายจำต้องปล่อยร่างไร้วิญญาณของลูกไว้แล้วกัดฟันเดินทางต่อในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงบ้านของนายโคบานวันนั้นครอบครัวของนายโคบานจัดพิธีทำขวัญแม่โคนมจึงมีการทำข้าวปลายาตหรือข้าวต้มหวานไว้มากมายนายโคบานเป็นผู้มีศรัทธามักนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านเป็นนิดเมื่อเห็นสองสามีภรรยาเดินทางมาอย่างอิดโรยนายโคบานจึงถามความเป็นมาครั้นได้ฟังเรื่องราวความทุกข์ยากความอดอยากและความสูญเสียที่ทั้งสองเผชิญมาก็เกิดความเวทนาอย่างยิ่งจึงจัดข้าวปลายาตและเนยใสให้ทั้งคู่ในปริมาณมากเพื่อสงเคราะห์ฝ่ายสามีหิวโหยรุนแรงเพราะมิได้กินอาหารมาหลายวันเมื่อได้รับอาหารจึงรีบกินอย่างรวดเร็วฝ่ายภรรยาแม้อ่อนล้าและหิวโหยไม่แพ้กันแต่เมื่อเห็นสามีกินหมดแล้วก็ยกอาหารส่วนของตนให้เขาโดยไม่ลังเลนายท่านหิวมานานจงบริโภคตามต้องการเถิดหลังจากนั้นนายโคบานจึงเริ่มรับประทานอาหารบ้างขณะนั้นเองโกตุหลิกะเหลือบไปเห็นนายโคบานปั้นข้าวปลายาตป้อนให้นางสุนัขที่นอนอยู่ใต้ตังนางสุนัขตัวนี้ช่างมีวาสนานะ
ถึงได้กินอาหารดีๆเช่นนี้ทุกวัน ทั้งสองขอพักแรมอยู่ในบริเวณบ้านนายโคบานกลางดึกคืนนั้นเขาปวดท้องอย่างรุนแรงแน่นหน้าอกหายใจติดขัดด้วยความที่นายโกตุฮาริกะบริโภคมากเกินไปหลังจากอดมาหลายวันร่างกายที่อ่อนแอจึงไม่อาจย่อยอาหารหนักได้และแล้วเขาก็สิ้นใจภาพสุดท้ายก่อนสิ้นลมเขาระลึกถึงนางสุนัขตัวนั้นที่ตนริษยาจิตยึดติดอยู่กับภาพนั้นส่งผลให้เขาไปปฏิสนธิในครรภ์ของนางสุนัขนั้นทันทีหลังจากสามีสิ้นชีวิตภรรยาของนายโกตุฮาริกะก็ขออาศัยอยู่เป็นคนรับใช้ทำงานให้แก่นายโคบานทุกเช้าเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าออกบิณฑบาตหากนางมีข้าวสารก็จะหุงถวายและอุทิศส่วนกุศลให้สามีและลูกผู้ล่วงลับหากวันใดไม่มีข้าวสารนางก็กราบไหว้ด้วยใจเลื่อมใสแม้จะยากไร้แต่นางยังคงขวนขวายในการทำบุญและอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นนิจครั้นเวลาล่วงไปสุนัขตัวเมียก็ตกลูกออกมาตัวหนึ่งเป็นลูกสุนัขเพศผู้ลูกสุนัขตัวนี้เฉลียวฉลาดยิ่งนักจนนายโคบานรักและเอ็นดูเป็นอย่างมากฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้าหลังฉันภัตตาหารท่านมักจะปั้นข้าวก้อนหนึ่งแบ่งให้ลูกสุนัขกินเสมอเพราะเหตุนั้นลูกสุนัขจึงเกิดความผูกพันและรักพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพิเศษนายโคบานมักพาลูกสุนัขติดตามไปอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงที่พักระหว่างทางหากเห็นพุ่มไม้รกน่าสงสัยเขาจะเอาไม้ตีไปที่พุ่มไม้นั้นเพื่อขับไล่งูหรือสัตว์ร้ายที่อาจซ่อนอยู่ชูชูชูลูกสุนัขนั้นแม้เกิดใหม่แต่ด้วยสัญญาเดิมและความเฉลียวฉลาดที่ติดมามันจึงเฝ้าสังเกตและจำพฤติกรรมนี้ได้อย่างแม่นยำพระคุณเจ้าขอรับหากวันใดข้าพเจ้ามีเหตุขัดข้องไม่อาจนำน้ำหรือเภสัชมาถวายได้ข้าพเจ้าจะส่งสุนัขมานิมนต์แทนขอท่านโปรดเมตตาหากเห็นมันมาถึงได้โปรดเสด็จไปยังเรือนของข้าพเจ้าด้วยจะมีผู้จัดถวายสิ่งจำเป็นให้ขอรับลูกเอ๋ยวันนี้พ่อไม่ว่างเจ้าจงไปนำทางพระผู้เป็นเจ้ามาทีเถิดลูกสุนัขเข้าใจทันทีรีบวิ่งไปอย่างกระตือรือร้นเมื่อไปถึงที่พักของพระปัจเจกพุทธเจ้ามันก็เห่า3 ครั้งเพื่อเป็นสัญญาณว่าตนมานิมนต์แล้วจากนั้นก็หมอบนิ่งคอยอยู่เงียบๆเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากกุฏิมันก็ลุกขึ้นนำทางอย่างรู้หน้าที่ระหว่างทางหากเห็นพุ่มไม้รกมันก็จะหยุดและเห่า3 ครั้งเพื่อขับไล่อันตรายที่อาจซ่อนอยู่แล้วจึงนำทางต่อไปพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงทดลองความฉลาดของลูกสุนัขโดยจงใจเปลี่ยนเส้นทางเดินไปทางอื่นลูกสุนัขก็รีบวิ่งมายืนขวางหน้าเห่าห้ามแล้วนำท่านกลับมาเส้นทางเดิมในวันต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้าเปลี่ยนเส้นทางเดินอีกแม้ลูกสุนัขจะขวางไว้แต่พระองค์ก็ไม่หยุดทว่าลูกสุนัขกลับรู้ว่าท่านตั้งใจเดินไปทางอื่นจึงใช้ปากคาบชายจีวรดึงนำท่านกลับมาทางเดิมจนสำเร็จวันหนึ่งนายโคบานเห็นจีวรของพระปัจเจกพุทธเจ้าชำรุดจีวรของพระคุณเจ้าชำรุดแล้วโยมขอถวายผ้าทำจีวรผืนใหม่ขอรับการทำผ้าสำหรับเป็นจีวรเป็นกิจที่อาตมาภาพทำเองตามลำพังได้ยากนิมนต์ทำที่นี่เถิดขอรับพระคุณเจ้าผู้มีอายุอาตมาภาพไม่อาจกระทำที่นี้ได้จำต้องกลับไปยังหมู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าณเขาคันธมาศเพื่อให้ท่านทั้งหลายช่วยกันทำถ้าเช่นนั้นขอพระคุณเจ้าอย่าไปนานนักนะขอรับเมื่อทำเสร็จแล้วขอได้โปรดกลับมาเยือนบ้านนี้อีกเพื่อให้กระผมและผู้คนทั้งหลายได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญอีกลูกสุนัขนั่งฟังอยู่ไม่ไกลมันเข้าใจบทสนทนาอย่างลึกซึ้งดวงตาเศร้าหมองหางตกซบกายลงกับพื้นอย่างหมดแรงด้วยความอาลัยรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างที่สุดเมื่อถึงเวลาที่พระปัจเจกพุทธเจ้าจะออกเดินทางนายโคบานจึงตามไปส่งส่วนลูกสุนัขก็ติดตามไม่ยอมห่าง
ส่งเท่านี้ก็พอแล้ว ผู้มีอายุท่านจงกลับไปเรือนเถิดอาตมาขอตัวก่อน แล้วพระองค์ก็เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปทางทิศของภูเขาคันธมาศท่ามกลางสายตาของนายโคบาลและลูกสุนัขนายโคบาลมองตามด้วยความปิติแต่ลูกสุนัขกลับเห่าหอนด้วยความอาลัยรักอย่างสุดซึ้งมันเฝ้ามองจนร่างของพระปัจเจกพุทธเจ้าลับสายตาไปและแล้วหัวใจมันก็แตกสลายสิ้นชีวิตลงณที่นั้นเองจิตสุดท้ายของลูกสุนัขที่ผูกพันไว้ด้วยความรักและศรัทธาอันแรงกล้าในพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างยิ่งกุศลจิตอันบริสุทธิ์นั้นส่งผลให้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารมีนางอัปสรเป็นบริวารถึง 1,000 นางดำรงอยู่ท่ามกลางสิริแห่งเทวโลกด้วยรัศมีรุ่งเรืองอานิสงส์จากการเห่าเพื่ออารักขาพระปัจเจกพุทธเจ้าทำให้เทพบุตรนั้นมีเสียงก้องกังวานเพียงกระซิบเบาๆก็สามารถได้ยินไกลถึง16 โยชน์ส่วนเสียงพูดปกติก็ดังกึกก้องกลบทั้งเทพนครไกลถึง10,000 โยชน์ด้วยเหตุแห่งเสียงอันมหัศจรรย์นี้จึงมีนามว่าโคสกะเทพบุตรแต่ด้วยความเพลินในกามคุณแห่งทิพยสมบัติมัวเมาในความสุขอันละเอียดประณีตโคสกะเทพบุตรละเลยการบริโภคอาหารทิพย์ซึ่งเป็นปัจจัยดำรงอายุของเทวดาจึงจุติจากเทวโลกกลับมาเกิดใหม่ในมนุษยโลกเขาได้เกิดมาเป็นบุตรของหญิงงามเมืองณกรุงโกสัมพีลูกของฉันเป็นหญิงหรือชายลูกชายเจ้าค่ะเอาเด็กนี่ไปทิ้งที่กองขยะซะเถอะหญิงงามเมืองทั้งหลายปรารถนาเพียงลูกหญิงเพื่อสืบต่ออาชีพของพวกเธอได้ณกองขยะนอกกรุงโกสัมพีทารกเพศชายถูกทิ้งไว้ในกระด้งเล็กๆร่างเปลือยเปล่ามีฝูงกาและสุนัขนับ10 รุมล้อมอยู่รอบตัวแต่ไม่มีสัตว์ใดกล้าแตะต้องทารกน้อยแม้เพียงนิดเดียวขณะนั้นเองชายผู้หนึ่งเดินผ่านมาจึงเกิดความฉงนเมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆถึงกับตกตะลึงเหตุใดจึงมีเด็กถูกทิ้งไว้เช่นนี้เล่าหัวใจของเขากระตุกไว้ทันทีพลันเกิดความรักความเมตตาในบัดดลเขาไม่รีรออุ้มทารกกลับบ้านและเลี้ยงดูประหนึ่งบุตรแท้ๆของตนเองในวันเดียวกันนั้นเองเศรษฐีแห่งเมืองโกสัมพีไปเข้าเฝ้าพระราชาระหว่างทางได้พบปุโรหิตเดินสวนมาท่านอาจารย์วันนี้ท่านได้ตรวจตราดูฤกษ์ยามเป็นอย่างไรบ้างขอรับตรวจดูแล้วไม่มีสิ่งใดอัปมงคลแต่เด็กที่เกิดในวันนี้ต่อไปเขาจะได้เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ของเมืองนี้อย่างแน่นอนคำตอบนั้นประหนึ่งฟ้าผ่าลงกลางใจเศรษฐีเพราะขณะนั้นภรรยาของเขาตั้งครรภ์ใกล้คลอดและเขาหวังว่าบุตรที่กำลังจะลืมตาดูโลกจะได้เป็นเศรษฐีคนต่อไปเขาจึงรีบสั่งให้คนรับใช้กลับไปที่เรือนถามข่าวการคลอดบุตรทันทีที่รู้ว่าเด็กยังไม่คลอดความร้อนรุ่มก็ก่อตัวขึ้นเมื่อเศรษฐีกลับถึงเรือนกาลีเจ้าค่ะไปตรวจดูให้ทั่วเมืองว่าบ้านใดมีเด็กเกิดในวันนี้เอาทรัพย์1,000นี่ไปหากพบแล้วจงซื้อตัวเด็กนั้นมาให้ข้านางกาลีรับคำสั่งรีบรุดออกเดินเสาะหาทั่วทั้งเมืองโกสัมพีนางเดินไปตามตรอกซอกซอยจนมาถึงเรือนของชายผู้หนึ่งซึ่งได้อุ้มทารกจากกองขยะกลับมาเลี้ยงไว้เมื่อสอบถามจึงได้ความว่าเด็กเพิ่งเกิดในวันนี้เองนางจึงยื่นทรัพย์ 1,000 กหาปณะแลกกับรับเด็กชายผู้นั้นแล้วนำกลับไปยังคฤหาสน์มหาเศรษฐีท่านลูกของเราเป็นหญิงเราจะให้เด็กนี้อยู่ร่วมกับลูกสาวของเราแล้วให้เขาครองตำแหน่งเศรษฐีต่อจากเราแต่ถ้าลูกของเราเป็นชายเราก็จะฆ่าเด็กนี้เสีย
ไม่นานนักภรรยาของเศรษฐีก็ให้กำเนิดบุตรชาย งั้นเด็กคนนี้ต้องตาย หากมันอยู่ ลูกของเราย่อมไม่ได้ครองตำแหน่งเศรษฐีเป็นแน่ เจ้าค่ะนายท่าน ตอนรุ่งเช้า ตอนที่โคพากันออกจากคอก เจ้าจงนำเด็กนี้ไปนอนขวางประตูคอก ให้แม่โคเหยียบมันจนตาย จงแน่ใจว่ามันตาย แล้วกลับมารายงานข้า ครั้นรุ่งเช้านางกาลีนำทารกไปวางไว้ที่หน้าประตูคอกโคตามคำสั่งของท่านเศรษฐีแต่โคอุสภาจ่าฝูงซึ่งตามปกติมักจะออกคอกเป็นตัวสุดท้ายกลับเดินนำออกมาก่อนเมื่อมาถึงที่ทารกนอนอยู่มันหยุดยืนคร่อมทารกไว้ระหว่างเท้าทั้งสี่ขวางทางมิให้โคตัวอื่นเหยียบได้แม่โคทั้งหลายจึงเบียดเสียดกันออกทางด้านข้างไม่เหยียบทารกแม้สักตัวเดียวคนเลี้ยงโคเห็นเหตุประหลาดจึงย้อนกลับมาดูก็พบโคอุสภะยืนคร่อมร่างทารกน้อยอยู่เด็กคนนี้มีบุญแท้ น่ารักนักหนา เราได้ลูกชายแล้ว เราได้ลูกชายแล้ว นางกาลีเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงรีบกลับไปแจ้งแก่ท่านเศรษฐี จงให้ทรัพย์เขา1,000 แล้วพาเด็กนั้นกลับมา ไม่นานนักเศรษฐีก็คิดอุบายกำจัดอีกครั้ง วันนี้มีขบวนเกวียน500 เล่มออกจากเมืองแต่เช้ามืด เจ้าจงนำเด็กนี้ไปวางขวางไว้กลางทางเกวียนให้พวกโคเหยียบล้อเกวียนทับจนตายให้แน่ใจว่าเด็กสิ้นใจแล้วค่อยกลับมารายงานแก่ข้านางกาลีรับคำสั่งนำทารกไปวางไว้กลางทางตามที่เศรษฐีกำชับขบวนเกวียนใหญ่เคลื่อนมาใกล้โค2 ตัวแรกนำขบวนจวนจะเหยียบทารกแต่แล้วโคทั้ง2กลับหยุดกระทันหันไม่ยอมขยับเขยื้อนแม้จะถูกเฆี่ยนหรือจี้ด้วยประตักทำให้ขบวนเกวียนทั้งแถวติดค้างยาวเหยียดเป็นอะไรของพวกมันทางก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักหน่อยเขาก้มลงตรวจดูจึงเห็นทารกน้อยนอนอยู่ตรงหน้าหัวใจสะท้านด้วยความเอ็นดูโอ้เด็กคนนี้ต้องมีบุญมากแน่เลยหน้าตาก็น่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนักเขาอุ้มทารกน้อยมาแนบอกด้วยความรักใคร่แล้วพากลับไปเลี้ยงอย่างบุตรแท้ๆฝ่ายนางกาลีเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรีบกลับไปรายงานแก่เศรษฐีมันน่าเจ็บใจนักจงให้ทรัพย์เขา1,000 แล้วพาเด็กกลับมาเมื่อนำทารกกลับมาถึงเรือนแล้วเศรษฐีก็คิดแผนร้ายต่อไปเอามันไปทิ้งไว้ในป่าช้าผีดิบวางไว้ในพุ่มไม้ให้หมาป่าหรืออมนุษย์จัดการมันเสียรอจนแน่ใจว่าไม่รอดแล้วค่อยกลับมารายงานข้านางกาลีทำตามคำสั่งพาเด็กไปวางทิ้งไว้ในพุ่มไม้กลางป่าช้าบังเอิญวันนั้นนายอัชบาลกำลังต้อนแพะมากินหญ้าใกล้บริเวณนั้นแม่แพะตัวหนึ่งพลัดหลงเข้าไปในพุ่มไม้พบเด็กทารกจึงคุกเข่าให้นมโดยสัญชาตญาณเมื่อถึงเวลาเรียกฝูงกลับนายอัชบาลนับจำนวนแล้วพบว่าขาดอยู่1 ตัวจึงย้อนกลับมาตามหาเห็นแม่แพะยืนนิ่งแม้จะขู่ก็ไม่ยอมขยับเขาแปลกใจนักจึงเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็เห็นภาพอัศจรรย์โอ้เด็กอะไรเนี่ยช่างมีบุญนักแม้แต่สัตว์ยังคอยปกป้องเลี้ยงดูแม่หน้าตาก็น่ารักเหลือเกินเขาจึงอุ้มทารกขึ้นมารับไปเลี้ยงดูเป็นลูกอีกคนฝ่ายนางกาลีเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็กลับไปเล่าให้เศรษฐีฟังจงให้ทรัพย์เขา 1,000 แล้วนำเด็กกลับมาเมื่อเด็กกลับมาอีกครั้งโดยไม่เป็นอะไรเศรษฐีก็เครียดแค้นยิ่งกว่าเดิมคราวนี้เอาไปโยนลงเหวทิ้งให้ร่างกระแทกก้อนหินจนแหลกเป็นชิ้นๆแล้วดูให้แน่ใจว่ามันตายแล้วจงกลับมารายงานข้านางกาลีจึงพาทารกขึ้นไปบนยอดเขาแล้วโยนทารกลงเหวแต่ที่ก้นเหวนั้นมีกอไผ่ใหญ่เขากระพังโหมพันกันแน่นหลายชั้น
ทารกจึงตกลงมาเหมือนหล่นใส่ผ้าขนสัตว์อันอ่อนนุ่มนอนสงบนิ่งโดยไม่ได้รับอันตรายแม้แต่น้อยวันนั้นเองหัวหน้าช่างสารออกเดินทางพร้อมลูกชายไปตัดไม้ไผ่ที่เชิงเขาเพื่อใช้ทำงานฝีมือทันใดนั้นเสียงร้องแผ่วเบาของทารกก็ดังลอดออกมาจากดงไผ่ นั่นเสียงเด็กหรือ เขารีบแหวกดงไผ่เข้าไปดูและแล้วก็พบเด็กชายตัวน้อยนอนอยู่ในนั้น วันนี้พ่อไม่ได้แค่ไม้ไผ่แต่ได้ลูกชายเพิ่มอีกคน ฝ่ายนางกาลีเห็นเหตุการณ์จึงกลับไปเล่าให้เศรษฐีฟังอีกครั้ง พี่ให้ทรัพย์เขา 1,000 แล้วเอาเด็กกลับมา เมื่อข้าไม่ตายสักทีเศรษฐีจึงจำใจต้องเลี้ยงเด็กนั้นไว้อย่างเสียไม่ได้ เมื่อเด็กน้อยเติบใหญ่เขาได้รับนามว่าโคสกะแต่สำหรับเศรษฐีแล้วการมีอยู่ของโคสกะกลับเสมือนน้ำแทงตาจนไม่อาจทนมองตรงๆได้เลยเศรษฐีจึงวางอุบายสังหารอีกครั้งคราวนี้เขาเดินทางไปหานายช่างหม้อ เมื่อไรจะเผาเตา พรุ่งนี้ขอรับ ฉันมีงานให้ท งานอะไรหรือขอรับ ำฉันมีบุตรชั่วอยู่คนหนึ่งฉันจะส่งมันมาหาท่านท่านจงเอามีดตัดมันให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ใส่ในตุ่มแล้วก็เผาเสียโคสกาเมื่อวานนี้พ่อสั่งงานไว้กับช่างหม้อเจ้าจงไปหาเขาแล้วบอกเขาว่า งานที่สั่งไว้เมื่อวานให้รีบทำให้เสร็จโดยเร็ว ได้ขอรับท่านพ่อ โคสกะยกมือไหว้อย่างเคารพแล้วเดินออกไปโดยไม่รู้อะไรเลยขณะนั้นลูกชายแท้ๆของเศรษฐีกำลังเล่นตีคลีอยู่กับพวกเด็กๆเมื่อเห็นพี่ชายเดินมาจึงร้องถามขึ้น พี่โคสกะพี่จะไปไหนไปธุระของท่านพ่อที่บ้านนายช่างหม้อให้ฉันไปแทนเถอะพี่ช่วยตีคลีแทนฉันทีตอนนี้พวกนั้นนำอยู่หลายแต้มแล้วพี่เกรงว่าท่านพ่อจะดุเอานะสิไม่เป็นไรฉันจะไปเองตามคำสั่งนั้นแหละพี่เล่นแทนฉันก่อนอย่าแพ้เขาล่ะถ้าอย่างนั้นเจ้าอย่าลืมบอกนายช่างหม้อด้วยว่างานที่สั่งไว้เมื่อวานให้รีบทำให้เสร็จโดยเร็วเด็กชายรับคำแล้วรีบออกเดินทางโดยไม่รู้เลยว่ากำลังเดินไปสู่หายนะที่พ่อแท้ๆของตนเองวางไว้เพื่อกำจัดพี่ชายต่างสายเลือดโคสกะเล่นตีคลีอย่างสนุกสนานตลอดวันพอตกเย็นก็กลับเรือนฮะนี่เจ้าไม่ได้ไปหาช่างหม้อเหรอ ไม่ได้ไปขอรับน้องชายอาสาไปแทนกระผมฝากข้อความไปกับเขาและขอรับอย่าได้ฆ่าเลยช่างหม้อผู้เจริญอย่าให้เราชิบหายเลยอย่าให้เราชิบหายเลยเศรษฐีเร่งฝีเท้าไปยังเรือนช่างหม้อหวังว่ายังไม่สายเกินไปนายช่างนายช่าง นายท่านอย่าเสียงดังไปเลย งานที่ท่านสั่งไว้เราทำสำเร็จแล้วถ้อยคำนั้นเหมือนค้อนเหล็กหนักทุบลงกลางอกเศรษฐีถูกความโศกเศร้าบีบคั้นเจ็บปวดแสนสาหัสแม้เงาบาปจากการทิ้งลูกจะคอยตามล่าไม้เอาชีวิตแต่ปาฏิหาริย์ที่ได้อุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้ากลับมีอำนาจเหนือกว่านี่คือเครื่องพิสูจน์ชัดว่าบุญญาฤทธิ์ยิ่งใหญ่กว่ากรรมลิขิต
และการเลือกทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญนั้น มีพลานุภาพมหาศาลเพียงใด แต่ชะตากรรมยังไม่จบลงแค่นี้ เส้นทางข้างหน้าของโคซากะจะเป็นเช่นไรภัยร้ายจะหยุดอยู่แค่นี้จริงหรือไม่ และเขาจะเติบโตขึ้นไปในทิศทางไหน โปรดติดตามตอนต่อไป